สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่นี่นี้คือเลคหรือทะเลสาบอินเลย์มีพื้นที่ถึง116ตารางกิโลเมตรทะเลสาบแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของชนเผ่าอินทาชนเผ่าที่อยู่ในรัฐฉานและมีประชากรถึง 70,000 กว่าคนชาวเผ่าอินทาเขาเป็นผู้ที่อยู่กับพื้นน้ำไร่นาของชาวอินทานั้นต่างกว่าคนอื่นครับเพราะว่าตรงนี้ทั้งหมดเป็นทะเลสาบที่มีขนาดใหญ่มากสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราเห็นก็คือที่ทำมาหากินของชาวอินทาชาวอินทาได้เอาหญ้ามากองทับถมแล้วก็เอาดินที่อยู่ในทะเลสาบขึ้นมาทำเป็นแปลงผักเขาเรียกว่าปลูกผักบนน้ำถือว่าเป็นผู้ที่ปลูกผักบนน้ำเก่าแก่ที่สุดในโลกเลยทีเดียวประเทศไทยเรานั้นมีปลูกผักบนน้ำก็คงเป็นพวกผักบุ้งผักกระเฉดแต่ต่างกับที่นี่นั้นทำเป็นแปลงเลยทีเดียวแล้วสิ่งที่เขาปลูกกันได้ผลมากที่สุดของการเกษตรที่นี่เป็นมะเขือเทศบริเวณนี้ที่ปลูกในแต่ละวันนั้นมีกำลังผลิตถึงวันละ50 ตันทีเดียวทำไมถึงปลูกมะเขือเทศได้ดีเพราะว่าระดับสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ800 เมตรนอกเหนือจากมะเขือเทศนะครับที่นี่ยังมีปลูกพวกแตงกวาและมีพืชอย่างอื่นอีกหลายชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำปีถั่วต่างๆนะครับบริเวณนี้ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าแล้งหน้าฝนล้วนแต่ปลูกได้เพราะว่าผักนั้นปลูกอยู่บนน้ำครับแล้วทำให้ที่นี่อุดมสมบูรณ์มีปลาถึง9 สายพันธุ์แต่หลังจากที่พัฒนามาหลายปีประชากรเพิ่มขึ้นการปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารที่นี่ขยายตัวขึ้นปัญหาตามมาก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมครับเนื่องจากว่ามีการตัดป่าอยู่บนตามเขาที่ล้อมรอบอยู่บึงแห่งนี้กลายเป็นดินก็เลยไหลลงมาทับถมทำให้ทะเลสาบแห่งนี้เกิดการตื้นเขินปัญหาสิ่งแวดล้อมตรงนี้ได้ขยายตัวขึ้นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวจำนวนปลาครับของที่มีอยู่9 สายพันธุ์ตอนนี้ลดน้อยลงอย่างมากแล้วจำนวนปลาหลายชนิดเหลือเกินตอนนี้ใกล้ภาวะสูญพันธุ์อย่างไรก็แล้วแต่10 ท่านแรกนะครับที่ส่งข้อมูลมาที่Facebook มองโลกแบบวิกรมจะมอบหนังสือ10 เล่มนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่นั่งเรือมากับผมถึงที่ทะเลสาบอินเลย์ครับสวัสดีครับ